เลยครับ กระโดดเลย มาทางนี้แล้วครับก็ได้ครับปลาเยอะไหมเยอะไหมน้ำใสมาก แต่เขาไม่กล้าลงว่ายน้ำไม่เป็นป้าพอยังขึ้นยังครับเขาจะไปแล้วนะ